ขั้นตอนต่อมานะครับลำดับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการคำนวณหาค่าความยากง่ายของแบบทดสอบนะครับหลักการของการคำนวณหาค่าความยากง่ายของแบบทดสอบคือเรามีการนำข้อสอบของเราเนี่ยไป try out นะครับกับกลุ่มที่มีลักษณะคล้ายกับกลุ่มตัวอย่างของเรานะครับก็ประมาณ 20-50 คนนะครับเป็นอย่างต่ำแล้วก็เมื่อได้ข้อมูลกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จริงๆคำนวณมือก็ได้ครับหรือจะใช้โปรแกรมเข้ามาช่วยโปรแกรมที่คิดว่าสะดวกแล้วก็ง่ายมากในการที่จะหาค่าความยากง่ายของแบบทดสอบของเราแต่ละข้อได้เนี่ยนะครับผมขอยกตัวอย่างการใช้ Excel ตัวแรกก่อนนะครับเดี๋ยวจริงๆมีอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูอีกในวิดีโอคลิปถัดไปนะครับตอนนี้สมมุติว่าเรามีการเอาไป try out กับกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ย30 คนนะครับผมเอาไป try out 10 ข้อนะครับ10 ข้อเดี๋ยวเราจะมาหาดูว่าแต่ละข้อเนี่ยจะมีค่าความยากง่ายเท่าไหร่นะครับวิธีการก็คือเมื่อเราได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาคีย์หรือมากรอกข้อมูลลงไปใน Excel นะครับตามหน้าตาแบบนี้เลยครับคอลัมน์แรกนะครับก็จะเป็นคนนะครับหรือจะใส่ชื่อนักเรียนหรือเลขที่ของนักเรียนได้หมดเลยนะครับ30 คนแล้วก็คอลัมน์ต่อไปก็จะเป็นจำนวนเป็นข้อนะครับข้อ1ข้อ2ข้อ3จนไปถึงข้อที่10ข้อสุดท้ายของเรานะครับใครมี30 ข้อก็ใส่30 ข้อไปนะครับพอใส่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อมาครับคือเราต้องรู้ว่าแต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่นะครับแต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการที่จะรู้ว่าแต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่แล้วก็จะมารวมคะแนนของแต่ละข้อของคนคนนั้นนะครับว่ารวมทั้งหมดแล้วได้กี่คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นคอลัมน์ขวาสุดนะครับผมก็จะเป็นช่องรวมนะครับพวกเราก็ทำด้วยวิธีการนี้เลยนะครับถ้าทำไปพร้อมกันได้ก็จะดีมากนะครับเป็นช่องรวมเวลารวมนะครับจริงๆก็คือใช้ฟังก์ชันนะครับใครไม่ถนัดจริงๆก็นับเลขนะครับแต่ถ้าถนัดในการใช้สูตรแล้วมี2ที่นะครับที่แรกก็คือกดไปที่ตัวฟังก์ชันเห็นไหมครับเราจะใช้คำว่า insert function นะครับ insert function รวมหรือบวกเนี่ยนะครับภาษาอังกฤษคือ sum นะครับในสูตรจะเขียนว่า sum เพราะฉะนั้นกดไปที่ sum ครับดับเบิลคลิกจะกดโอเคหรือดับเบิลคลิกที่ sum ได้เลยนะครับก็จะขึ้นกรอบข้อความที่เป็นการเขียนสูตรขึ้นมานะครับว่าจะคำนวณจากเซลล์ไหนข้อความไหนถึงข้อความไหนนะครับข้อความที่เราจะใช้ในการบวกถ้าเราพิจารณาดูดีๆนะครับในกล่องข้อความเนี่ยจะขึ้นที่ A2 จนถึง K2 นะครับ A2 แต่ A2 เนี่ยเราไม่ต้องการเราต้องการเริ่มต้นที่ B2 นะครับคือที่ข้อ1เพราะฉะนั้นตรง A เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น B นะครับตรงนี้ต้องตรวจสอบอย่างรอบคอบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีความผิดพลาดในการคำนวณได้นะครับเมื่อเรารู้แล้วว่าจะใช้ข้อมูลไหนหรือเซลล์ไหนถึงเซลล์ไหนนะครับกดเรียบร้อยอาจจะกดหรือกด enter นะครับหรือจะกดโอเคได้เลยนะครับผลรวมเท่ากับ10เห็นไหมครับอันนี้คือการหาผลรวมอีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลองดูวิธีที่2เนาะจริงๆเมื่อกี้ไปที่ฟังก์ชันใช่ไหมครับอีกวิธีหนึ่งก็มาที่มุมขวามือของ Excel ครับเราจะเห็นค่าที่เขียนว่า Auto Sum นะครับตรงค่า Auto Sum เราก็สามารถที่จะเลือกตรง Sigma Auto Sum นี้ได้เลยนะครับเราจะใช้ในการหาผลรวมนะครับด้วยความรวดเร็วมันก็จะขึ้นคล้ายๆกับกล่องเวลาที่เรากดค่าของฟังก์ชันนะครับ Insert Function เนี่ยก็จะเริ่มให้เราเห็นว่าจะใช้เซลล์ไหนหรือข้อมูลไหนถึงข้อมูลไหนนะครับจากคนที่เห็นไหมครับมันจะไปขึ้นที่ A3 ก็คือคนที่2แต่สิ่งที่เราต้องการข้อมูลที่จะมาใช้ในการคำนวณคือที่ B3 เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนจาก A3 เป็น B3 นะครับจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดนะครับB3 เนาะพิมพ์เป็น B3 แล้วก็กด Enter ได้เลยครับกด Enter นะครับเราจะเห็นว่าข้อที่2คนที่2นะครับก็ได้8คะแนนเราอยากจะใช้ทุกคนเราก็ใช้วิธีการ copy cell เลยครับ copy cell copy สูตรนะครับเอาเคอร์เซอร์เอาเมาส์มาวางไว้ที่มุมขวามือนะครับของเซลล์แล้วก็ลากลงมาเราก็จะได้ผลรวมทั้งหมดนะครับของผู้ที่เข้าสอบนะครับเราก็จะรู้คะแนนของคนทั้ง30คนว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่อย่างไรบ้างตอนนี้คะแนนยังสเปะสปะปนไปปนมานะครับแต่เราต้องมาใช้คำนวณโดยใช้สูตรนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราอยากจะใช้สูตรที่ไม่ต้องใช้ตัวเลขเยอะเดี๋ยวอาจจะสับสนหรืออาจจะมีความผิดพลาดในการคำนวณได้นะครับเราอาจจะใช้เทคนิค
27%นะครับเดี๋ยวเราจะลองมาคำนวณดูคำว่า 27% หมายความว่าอะไรก็คือแปลว่าเราจะใช้คะแนนของคนกลุ่มสูงนะครับมาคำนวณหาสัดส่วนกับคนที่ได้คะแนนกลุ่มต่ำนะครับก่อนอื่นเราต้องมาแบ่งก่อนว่ากลุ่มสูงจะกี่คนกลุ่มต่ำจะกี่คนตามสูตร 27% นะครับของจุงเตฟาน 27% ก็คือถ้า100นะครับ100 คนเอา27แล้วถ้า30 คนนะครับเราจะใช้กี่คนดีในคำนวณครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นเทียบบัญญัติไตรยางค์ปกติเลยครับเวลาคำนวณกดเครื่องคิดเลขหรือถ้าถนัดใน Excel คำนวณได้เลยครับเวลาสูตรเนี้ยในการเทียบบัญญัติไตรยางค์นะครับผมก็จะพิมพ์สูตรมานะครับขึ้นต้นสูตรทุกครั้งก็จะเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะครับเราบอกว่าเราต้องการจะหาค่า27%เพราะฉะนั้นมันก็คือเอา30คูณ27นะครับเซลล์ที่ตัวเลข30อยู่นะครับก็คือเซลล์นี้กดเครื่องหมายคูณหรือดอกจันนะครับกับเซลล์ข้างบนนะครับเซลล์ข้างบนหรือถ้ามันไม่ออกนะครับเราก็สามารถพิมพ์ได้ว่าคือพิมพ์กับ27นะครับเราต้องการจะพิมพ์กับคูณกับ27เนาะหรือจะหารด้วย100นะครับหารด้วย100นะครับจริงคำนวณได้หลายแบบมากนะครับหรือจริงๆอยากจะใช้ในการใช้เซลล์ในการคำนวณก็ได้ใช้ตัวเลขในการคำนวณก็ได้นะครับพอได้ค่ามาเห็นไหมครับจะเป็นทศนิยมเนาะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานับคนจริงๆเราต้องนับเป็นจำนวนเต็มเพราะฉะนั้นถ้าได้ทศนิยมนะครับให้ปัดลงเสมอนะครับไม่ว่าจะ 8.1 หรือ 8.6 8.7 ก็คือ 8 นั่นเองนะครับงั้นแปลว่าครั้งนี้เราจะใช้คนกลุ่มสูง8 คนกลุ่มต่ำ8 คนนะครับเราเลือกเลยเนาะกลุ่มสูง8 คนคนที่1คนที่2 3 4 5 6 7 8ถ้าทำอย่างนี้นะครับดูดีๆคะแนนเราเรียงลำดับแล้วหรือยังนะครับถ้าเรายังไม่ได้เรียงลำดับนะครับอย่าลืมเรียงลำดับนะการเรียงลำดับนะครับก่อนจะนับจริงๆเราต้องเลือกก่อนเลยนะครับเราเลือกคอลัมน์สุดท้ายนะครับแล้วลองเรียงลำดับนะครับจากคะแนนมากไปถึงคะแนนน้อยที่สุดนะครับเมนูหรือสูตรในการคำนวณคะแนนมากไปคะแนนน้อยนะครับจริงๆถ้าเราจะเห็นคำสั่งจะอยู่มุมขวามือของ Excel นะครับที่เป็นตัวอักษร AZ นะครับเราลองกดเข้าไปก่อนนะครับแล้วมันก็จะมีคำสั่งอยู่ A ถึง Z หรือ Z ถึง A เราบอกว่าเราจะเรียงจากมากไปน้อยเราจำเป็นต้องเลือก Z ถึง A นะครับ Z ถึง A ก็คือมากไปน้อยถ้า A ถึง Z แปลว่าเรียงจากน้อยไปมากนะครับงานนี้เราจะเลือกมากไปน้อยเพราะฉะนั้นกด Z ถึง A นะครับมันก็จะขึ้นกล่องข้อความมานะครับว่าจะเรียงเฉพาะในคอลัมน์นี้หรือว่าจะเรียงทั้งหมดเลยในชีทนี้ของเรานะครับเราก็ต้องบอกว่าเลือกเรียงทั้งหมดในชีทนี้ของเรานะครับก็คือเป็น expand the selection นะครับกดซอร์ตได้เลยนะครับเราเรียงลำดับแล้วเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วจากคะแนนมากสุดไปถึงคะแนนน้อยสุดนะครับ10 ถึง 1เราบอกว่า8 คนใช่ไหมครับถ้างั้นเลือกไว้8 คนก่อนกลุ่มสูงนะครับ8 คน1 2 3 4 5 6 7 8นะครับผมขอใช้เป็นสีส้มสีส้มให้เห็นชัดๆไปเลยนะครับแล้วก็กลุ่มตามอีก8 คนนับจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8เราเลือกไว้แล้วสีเหลืองโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนตรงกลางเราไม่ใช้นะครับเราซ่อนไฟล์ไว้นะครับเลือกมาแล้วกดซ่อนกด hide ไว้เลยนะครับเรายังไม่ได้ใช้โอเคครับสำหรับคลิปนี้